อหลอกผมมาที่นี่แต่เธอไม่บอกว่าจะพาไปไหนวิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นอุ้ยเย็นสุดโอ้ตายแล้วเสน่ห์ของมันสำหรับเราก็คือมันเหมือนงานศิลปะที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจรู้สึกไปกับมันแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่มันไม่ได้เป็นงานศิลปะหรือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามหรือมีไว้โชว์ให้ดูตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ท่าเรือโยโกฮาม่านะฮะผมมีนัดกับร็อกสตาร์คนหนึ่งฮะเธอหลอกผมมาที่นี่แต่เธอไม่บอกว่าจะพาไปไหนเธอบอกว่าที่นี่นั้นมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อยากให้มาดูฮะผมก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรเฮ้ยเราเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างหลังใช่แล้ววันนี้ผมมีนัดกับร็อกสตาร์คนหนึ่งนะฮะเธอล่อลวงผมมาที่นี่บอกว่ามีอะไรดีอะไรเด่นใช่ที่อยากจะอวดมากๆเลยใช่อยากให้ดูมากๆเลยมันคืออะไรใบ้หน่อยได้ไหมมันคือความสวยงามมันคือความสวยงามน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นน่าประทับใจน่าประทับใจไม่แตกต่างกับการที่เราไปสวนสนุกอย่างดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างนี้เฮ้ยคุณจะพาผมไปเล่นเครื่องเล่นตรงนั้นเหรอที่ชิงช้าสวรรค์นั่นหมิงไม่เล่นอะไรแบบนั้นเลยหมิงแบบขี้ตกใจง่ายขี้ตกใจง่ายแต่อันนี้ไม่ตกใจไม่ตกใจค่ะหรอแต่เป็นความรู้สึกประทับใจโอ้ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงนักดนตรีริมเรียกว่าริมถนนก็ไม่ได้ริมทะเลเห็นไหมแค่การจับกีตาร์ตั้งขึ้นก็ดูโดดเด่นแล้วคุณป้าท่านหนึ่งคุณกำลังซื้ออะไรอยู่ครับเนี่ยว่าคุณจะพาผมไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ทำไมซื้ออะไรเราเป็นคนขี้หนาวอ๋อเหรอดิสนีย์แลนด์มันหนาวก็นิดนึงมันก็ลมแรงวันนี้อ๋อตอนนี้คุณพาผมมาที่ท่าเรือแล้วหรือมันจะเป็นเรือไททานิกวะแดโรแมนติกมันก็เห็นวิวโยโกฮาม่าไงพี่ตอนคืนของเราต้องเป็นเรือชื่อว่าอะไรชื่ออะไรวะชื่ออะไรไม่รู้ด้วยนี่เปล่า6 โมงใช่นี่ไงอย่าเพิ่งซูมนะอย่าเพิ่งซูมเฮ้ยมันระยิบระยับมันคีระอยู่นะเฮ้ยแดแน่นอนคุณกินอะไรอยู่ครับคุณยาแก้เมาอุ้ยแต่ไททานิกมันเมาด้วยเหรอกระดกจริงจังวะอุ้ยมันเริ่มน่ากลัวยังไงชอบกลโอ้ตายเติมก่อนโอ้ตายเนี่ยเหรอที่เขาต่อคิวกันอยู่เนี่ยเหรอวิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นคือที่นี่สำหรับหมิงนะเฮ้ยมันดูหลากหลายจังว่ามีทั้งคุณลุงคุณป้ามีมาเป็นคู่มีมาคนเดียวอ๋อลำนี้ใช่ไหมของเรามันเล็กกว่าไททานิกนิดนึงแต่ก็แจ๊ดมันมีระยิบระยับด้วยมันก็โครงเคลงใช้เล่นนะเนี่ยโครงเคลงค่ะยังไม่อยากขึ้นเลยご注意券予約されてますか？はい、じゃあ受付先にしましょう。はい、どうも。ありがとうございます。はい、で入り口で回収してしまいますのでチケットは。はい。แจกเครื่องดื่มหรูๆไวน์ให้จิบบนเรือโรแมนติกจริงๆเฮ้ยขึ้นเรือแล้วเราเป็นคนสุดท้ายเลยเหรอเอาเหรออุจจะนี่เขายังสนใจจะซื้อกันอยู่เลยใช่มันมีตั๋วแบบมาซื้อหน้างานได้โอ้ทำอะไรหล่นก็ได้ยกเว้นกล้องกับมือถือชั้นไหนดีคุณชั้นไหนหรอไหนก็ได้นะนั่งข้างล่างแล้วแบบว่าพอออกไปเรือค่อยขึ้นทิ้งของไว้นี่QR code มันจะขึ้นแผนที่ค่ะว่าเรือจะแล่นไปที่ไหนบ้าง
อี้ไม่หรูเลยหรือจะไปนั่งนู่น แต่สุดท้ายคนก็เดินไปสมมติว่าวิวมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม คนก็จะเดินมาถ่ายอยู่ตรงนี้ งั้นเรา พ ค อน วิวอยู่ตรงนี้เราก็เดินถ่ายตรงนี้ได้ งั้นเราควรจะไปนั่งโซฟาถูกไหมแล้วก็ค่อยเดินเอา นั่งที่อุ่นๆดีกว่าค่ะ จะมีแบบแชมเปญปะ มีแต่อันนี้แหละที่เขาเรียกอะไรสปาร์กิ้งไวน์ ปาร์กิ้ง ไซเดอร์ ไซดา เลมอนสแควร์เหรอ โอ้เขาจะเห็นแบบเรส นี่ไงแต่แด้ๆพี่ แดแดแดกล้องอย่าตกน้ำแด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 คนชวนมาอย่าดมโอ้ตายแล้ว วันนี้ปลาในอ่าวโยโกฮาม่ามีแววจะได้สารอาหาร ตื่นเต้นวิวที่สวยที่สุด วิวที่สวยที่สุด โอ้โหหัวเราะยังมีเล่ห์สนัยคนบอกตื่นเต้นกำยาดมซะแน่นใช่ไหม เขาบอกว่าถ้านั่งอยู่กับที่ตัวเองตลอดเวลาอาจจะพลาดวิวบางส่วน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องนั่งตลอดเวลาอาจจะลุกขึ้นมาดูหรือ แนะนำให้เดิน ใช่เดินไปเดินมาก็ได้เนี่ยเขาจะบอกเองว่าวิวจะอยู่หรือซ้ายมือหรือขวามืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยบอกแล้วว่าดูตามเขาได้ โอ้ไปแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายไม่มีใครบ๊ายบายกูเลย อ้าวคนนั้นบ๊ายบายอยู่นะ 従ってご着用をお願いいたします2階のデッキと1階の船内は禁煙にさせていただいておりますが อันนี้คือวิวสวยๆที่คุณได้ผมดูป่ะ また帰ってきた時 หรอไม่ใช่อันนี้ สวยกว่านี้ ยังไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไฮไลท์ โอ้ ที่เราจะไปดูวันนี้ จริงหรือเนี่ย 帰ってきた時もここは เป็นเรือที่ต้องกลับด้านไปกลับด้านมา この灯台の ไม่ให้กูได้แดดแดดๆเงียบๆเลย スタイルが จุดแรกมาถึงแล้วเหรอ แดดแดดๆเหรอ ใช่แล้วค่ะร้านจอดรถ 何お前はもう死んでいる 4,000 คัน 4,000 คัน ถ้าฟังไม่ผิดนะ ด้านไปกับด้านมา 右は今度西武翼橋 เกิดอะไรขึ้น の อ่ะ 工場が เฮ้ยมีตื่นเต้นด้วยมีคนตื่นเต้น 大島パワーステーション大震災の時電力不足に陥ったのを救うために進められた ในที่สุดก็มาถึงวิวแดดแดด静かな夜に波はささやく遠い記憶を胸に運んで消えない影が今も揺れてるあの日の君がそっと微笑む涙は海へと溶けてもう戻れない日々を映す The wind will remember our love forever どんな嵐も越えてゆける Your heart in my heart never let go 君は私の永遠の光 นี่คือความโรแมนติกของคุณบิ๊กเหรอ ถูกต้องค่ะ ถ้าไปใกล้กว่านี้เดี๋ยวมันจะมีให้ดูแบบติดกัน ถ้าบิ๊กจำไม่ผิดนะใช่ มันคือความแบบน่าตื่นเต้น เดี๋ยวลงเรือแล้วเดี๋ยวเราไปถามกันว่าทำไมถึงชอบ ใช่ใช่ ありがとうございました段差がありますので気をつけて มันคืออะไรนั่นไหนลองสรุปให้ฟังอีกทีสิ คือถ้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโคโจยาเควิวโรงงานค่ะ แปลตรงตัวเลย ซึ่ง
มันก็จะมีทัวร์พาไปดูทั้งรถบัสทั้งเรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบไปดู เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสวยงามมาก เราจำครั้งแรกที่เราเห็นได้เลยก็คือนั่งรถผ่านตอนมาญี่ปุ่นปีแรกๆเรารู้สึกว่ามันมีแสงออกมาเหมือนเราผ่านดิสนีย์แลนด์แล้วเรารู้สึกว่าต้องหันออกไปฟิลนั้นเลยแต่พอเราหันออกไปปุ๊บมันไม่ใช่สวนสนุกแต่มันคือโรงงานแล้วเราก็แบบว้าวมากมันเป็นวิวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งจริงๆแล้วที่ไทยก็คิดว่ามีนะคะไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันแค่ไหนแล้วมันมีคนที่เป็นโอตาคุแนวนี้จริงๆด้วยคนที่หลงใหลในวิวโรงงานเสน่ห์ของมันสำหรับเราก็คือมันเหมือนงานศิลปะที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจรู้สึกไปกับมันแต่ว่ามันแตกต่างที่มันไม่ได้เป็นงานศิลปะหรือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามหรือมีไว้โชว์ให้ดูคือมันคือเครื่องจักรมันทำงานมันเคลื่อนไหวทุกวันไม่มีวันหยุดเพื่อชีวิตประจำวันของมนุษย์เราเหมือนกับอยู่ในโลกไซไฟอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแบบลึกลับตื่นเต้นเท่ ซึ่งเขามีบ่อยไหมทัวร์นี้ เดือนละ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วแต่แบบเรือมันก็มีหลายเกรดแต่รถบัสจะรู้สึกว่าเหลือแต่เกรดแพงแล้วก็คือมีดินเนอร์อาหารแบบโรงแรม ที่อย่างเรือที่เราไปนั่งวันนี้ถือว่าหรูไหม ถือว่าหรูค่ะน่าจะแพงสุดในบรรดาเรือมันมีอยู่ประมาณ3 เกรดได้เราเลือกอันที่แพงสุดในครั้งนี้ที่พาพี่เอกไปก็ประมาณ 6,000 เยน ก็ได้เห็นโรงงานอุตสาหกรรมในอีกแง่มุมหนึ่งที่มันก็อลังการดีนะสำหรับคนที่ไม่อินอะไรมากกับโรงงานน่ะก็คิดซะว่ามันคือเรือชมวิวเพราะว่าวันนี้ที่แปลกใจคือพอบอกว่าเป็นทัวร์เนี้ยคิดแล้วมันต้องมีแต่โอตะเยอะๆพร้อมกล้องบ้องข้าวหลามแต่เรือของเราหลากหลายมากมีทั้งผู้สูงอายุมาด้วยกันมีคุณยายที่แบบเดินไม่ถนัดเอาไม้เท้าขึ้นมามีหนุ่มสาวที่ไม่รู้ใครชวนใครมาก็มาแบบเซลฟี่กันใหญ่ดูเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ทั้งครอบครัวนะฮะเวลามองเห็นโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆมันก็ทำให้รู้สึกว่ามนุษย์เรามันสามารถสร้างสิ่งที่มันใหญ่โตขนาดนี้ได้ก็ตามนั้นนะฮะใครอยากลองมาดูถ้าคิดว่าไม่อินกับโรงงานคิดว่าซะว่าเป็นการชมวิวโยโกฮาม่าในอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้นอกจากโยโกฮาม่าก็มีที่อื่นๆอีกใช่ไหมหลายที่นะครับก็ใครอยากมาก็ลองมาได้มาที่โยโกนี่ก็ง่ายดีวิวกลางคืนก็สวยอยู่ละโยโกนะครับโอเคครับส่วนวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับทุกไปต่อหน้าเราวันนี้ห้างจะปิดแล้วเนี่ย ห้างจะปิดแล้วบายบาย 嫌ですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時嫌ですか Summer Snow 季節を